แม้ในวงการแพทย์ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนต่ออันตรายของเสาสัญญาณโทรคมนาคมที่เกิดขึ้นแก่ร่างกายของมนุษย์แต่มีผลการศึกษาวิจัยจากหลายหน่วยงานได้สนับสนุนให้ข้อสันนิษฐานดังกล่าวมีความชัดเจนยิ่งขึ้น 20 ตุลาคม พ.ศ. 2555 ศาลสูงสุดในกรุงโรมประเทศอิตาลีมีคำตัดสินชี้ขาดว่าการที่นายอินโนเซนเต้ มาโคลินีนักธุรกิจชาวอิตาเลียนวัย 60 ปีล้มป่วยลงด้วยโรคเนื้องอกในสมองและเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกมีสาเหตุมาจากการใช้โทรศัพท์มือถืออย่างต่อเนื่องเฉลี่ยวันละ 6 ชั่วโมงติดต่อกันเป็นเวลานานถึง 12 ปีคำตัดสินดังกล่าวถือเป็นครั้งแรกที่มีการยอมรับอย่างเป็นทางการว่าการใช้โทรศัพท์มือถือมีความสัมพันธ์กับโรคเนื้องอกในสมองและนี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นในหลายประเทศที่เฝ้าระวังภัยจากความสัมพันธ์ของสองสิ่งนี้อย่างใกล้ชิด 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาศาลอุทธรณ์ออสเตรเลียมีคำตัดสินให้หน่วยงานคอมแคร์ที่ทำหน้าที่ดูแลสวัสดิการแก่ผู้ใช้แรงงานจ่ายค่าชดเชยให้กับดร.อเล็กซานเดอร์ แมคโดนัลด์ที่มีอาการเจ็บป่วยจากการแพ้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี่ถือเป็นครั้งแรกที่ศาลในประเทศออสเตรเลียยอมรับอย่างเป็นทางการว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าส่งผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์กรณีตัวอย่างหนึ่งเกิดขึ้นที่ประเทศอิสราเอลเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยบริษัท Partner Communication ซึ่งเป็นตัวแทนดำเนินกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่ให้แก่บริษัท Orange ยินยอมประนีประนอมนอกศาลกับผู้ใช้บริการวัย 50 ปีด้วยการยอมจ่ายเงินจำนวน 400,000 เชคเคิลหรือประมาณ 100,000 เหรียญสหรัฐหลังจากถูกผู้ใช้บริการรายนี้ฟ้องร้องว่าโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่เกิดขึ้นบริเวณหูข้างซ้ายของเขานั้นเป็นผลมาจากการใช้โทรศัพท์ติดต่อกันเป็นเวลานานๆในบ้านที่อับสัญญาณเพราะในที่อับสัญญาณการแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะมีอันตรายเข้มข้นกว่าการแผ่คลื่นในสถานที่ทั่วไปตลอดระยะเวลาช่วง 3 ปีที่ผ่านมาความกังวลเกี่ยวกับอันตรายจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีอัตราเพิ่มสูงขึ้นในแถบประเทศยุโรปโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันตรายที่เกิดขึ้นกับเด็กทำให้หน่วยงานของรัฐในหลายประเทศเช่นอังกฤษรัสเซียเบลเยียมอิสราเอลเยอรมนีและฟินแลนด์ได้ออกมาเตือนให้ผู้ปกครองระมัดระวังการใช้โทรศัพท์มือถือของเด็กในประเทศฝรั่งเศสถึงขั้นเตรียมออกกฎหมายห้ามเด็กใช้โทรศัพท์มือถือส่วนในแถบเอเชียนั้นรัฐบาลไต้หวันก็กำลังเตรียมออกกฎหมายห้ามใช้โทรศัพท์มือถือในโรงเรียนที่มีเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีแม้ว่าอันตรายจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ส่งผ่านสถานีวิทยุคมนาคมนั้นจะยังไม่มีหน่วยงานใดยืนยันถึงภัยอันตรายได้ 100%แต่ประเด็นนี้นับวันจะกลายเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจมากขึ้นทันทีที่องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้เผยแพร่งานวิชาการของ International Agency for Research on Cancer หรือ IARC ได้จัดให้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากโทรศัพท์เคลื่อนที่อยู่ในกลุ่มปัจจัยเสี่ยงต่อโรคมะเร็งระดับ 2B ซึ่งนั่นหมายความว่ามีความเป็นไปได้ที่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะก่อให้เกิดโรคมะเร็งในประเทศไทยพบเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการจัดตั้งสถานีวิทยุคมนาคมของผู้ประกอบการโดยสถาบันคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคมหรือสบท.ข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติพบว่ามีผลศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์3 ฉบับงานศึกษาชิ้นแรกพบว่าผู้ที่อาศัยอยู่ใกล้สถานีวิทยุคมนาคมไม่เกิน300 เมตรมีอาการผิดปกติทางสุขภาพเช่นอ่อนเพลียปวดศีรษะนอนหลับผิดปกติซึมเศร้าสูญเสียความจำมากกว่าผู้ที่อาศัยอยู่ไกลออกไปงานศึกษาที่2พบว่าผู้ที่อาศัยอยู่ใกล้สถานีวิทยุคมนาคมไม่เกิน400 เมตรเป็นเวลา5 ปีขึ้นไปมีความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งสูงขึ้น3 เท่าตัวเมื่อเทียบกับคนทั่วไปและงานที่3พบว่าผู้ที่อาศัยอยู่ในอาคารหรือตรงข้ามอาคารที่มีการตั้งสถานีจะมีอาการผิดปกติทางสุขภาพมากกว่าประชาชนทั่วไป
เช่นอาการปวดศีรษะวิงเวียนซึมเศร้าความจำเปลี่ยนแปลงและนอนหลับผิดปกติส่วนในประเทศไทยก็มีงานศึกษาเรื่องผลกระทบต่อสุขภาพจากสถานีวิทยุคมนาคมเช่นกันโดยผลการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสารวิทยาไทยพบว่าพนักงานขายในศูนย์การค้าที่มีการติดตั้งสถานีวิทยุคมนาคมมีอาการความจำสั้นและสมาธิสั้นนอกจากนี้มีผลการศึกษาที่นำเสนอในการประชุมวิชาการของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีพบว่าผู้ที่อาศัยอยู่ห่างจากสถานีไม่เกิน300เมตรเสี่ยงต่อการมีอาการสั่นและสายตาพร่ามัวมากกว่าคนกลุ่มอื่นจากเรื่องร้องเรียนที่เกิดขึ้นทำให้คณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกทช.ได้ออกประกาศที่เกี่ยวเนื่องกับฉบับนี้ถึง2ฉบับได้แก่ประกาศกทช.เรื่องมาตรฐานความปลอดภัยต่อสุขภาพของมนุษย์จากการใช้เครื่องวิทยุคมนาคมเพื่อกำหนดขีดจำกัดและวิธีการวัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากการใช้เครื่องวิทยุคมนาคมและประกาศกทช.เรื่องหลักเกณฑ์และมาตรการการกำกับดูแลความปลอดภัยต่อสุขภาพของมนุษย์จากการใช้เครื่องวิทยุคมนาคมเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์และมาตรการกำกับดูแลให้เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยและยังได้กำหนดให้ผู้ประกอบการมีหน้าที่ทำความเข้าใจกับประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณที่จะติดตั้งสถานีวิทยุคมนาคมตั้งแต่ปี 2552 จนถึงปัจจุบันมีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับความปลอดภัยจากสถานีวิทยุคมนาคมรวมทั้งสิ้น 124 กรณีและมีแนวโน้มว่าเรื่องร้องเรียนกรณีนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากการเปิดให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ระบบ 3G และ 4G ในอนาคตทำให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือต้องเร่งติดตั้งสถานีวิทยุคมนาคมเพิ่มขึ้นเพื่อขยายพื้นที่การให้บริการปรากฏการณ์ดังกล่าวอาจทำให้ข้อพิพาทระหว่างผู้ให้บริการกับประชาชนในพื้นที่ใกล้บริเวณสถานีฐานมีจำนวนเพิ่มขึ้นดังนั้นงานเสวนาสาธารณะเรื่องเสาสัญญาณการสื่อสารความปลอดภัยที่ไม่ได้เลือกที่จัดขึ้นในวันนี้ถือเป็นช่องทางหนึ่งที่เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนในสังคมมาร่วมกำหนดทิศทางให้คนหรือชุมชนสามารถอยู่ร่วมกับสถานีฐานได้อย่างปลอดภัยและเชื่อมั่นในการกำกับดูแลเพื่อให้เกิดความปลอดภัยอย่างแท้จริง